สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮากะ EP นี้เนาะเฮาสิมาอ่านใน EP ที่เก่าเนาะแม่นบ่ EP ที่เก่าเนาะทุกคนเนาะประวัติความเป็นมาของการอบรมพัฒนาจิตใจเนาะทุกคนเนาะเฮาก็มาอ่านกันเลยเนาะทุกคนเนาะใน EP ที่เก่าในอ่าหนังสือความลับแห่งจิตใจสู่เส้นทางของความสำเร็จเนาะทุกคนเฮาก็มาอ่านกันเลยเนาะการอบรมพัฒนาจิตใจถูกบรรลุลงในนโยบายการศึกษาแห่งชาติเป็นครั้งแรกเมื่อนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรนักเรียนประถมต่อเนื่องโกเบถูกตำรวจควบคุมตัวในเดือนมิถุนายนปีคศ1997ส่งผลให้นายริวทาโรฮาชิโมโตะนายกรัฐมนตรีและนายทากาชิโคซึงินายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาธิการในขณะนั้นสั่งให้สภาการศึกษาแห่งชาติศึกษาเกี่ยวกับการอบรมพัฒนาจิตใจตั้งแต่ระดับประถมวัยโดยเร่งด่วนสภาการศึกษาแห่งชาติจึงตั้งคณะอนุกรรมการประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางแห่งสาขาเพื่อศึกษาเพิ่มเติมในหัวข้อดังกล่าวระบบผู้ให้คำปรึกษาในสถานศึกษาถูกนำไปใช้ในสถาบันศึกษาทั่วประเทศในปีคศ1995หรือ2ปีก่อนเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้เมื่อผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจของเยาวชนถูกส่งเข้าไปประจำยังสถาบันการศึกษาผู้คนในสังคมต่างพากันให้ความสนใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับการอบรมพัฒนาจิตใจจึงเป็นอย่างไรเนาะบางคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการให้ทำข้อตกลงร่วมกันของผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจตัวแทนของนักจิตวิทยากับสถาบันการศึกษาหรือไม่อาจกล่าวได้ว่ารายละเอียดรวมทั้งหน้าที่ของคำพูดคลุมเครืออย่างการอบรมพัฒนาจิตใจยังไม่ได้ถูกกำหนดขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงปีคศ1997เมื่อสภาการศึกษาแห่งชาติได้รับคำสั่งให้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการอบรมพัฒนาจิตใจตั้งแต่ระดับประถมวัยเนาะรายงานจากสภาการศึกษาแห่งชาติถูกจัดทำขึ้นในเดือนมิถุนายนปีคศ1998ภายใต้หัวข้อเรื่องเข้าใจยากอย่างการอบรมพัฒนาจิตใจแก่เยาวชนรุ่นใหม่วิกฤตแห่งการละเลยการอบรมเด็กและเยาวชนทำให้สัมผัสได้ถึงความตั้งใจเพียงผิวเผินในการจัดทำรายการฉบับนี้ให้มีเนื้อหาเข้ากันการอบรมพัฒนาจิตใจซึ่งพวกเขาได้รับคำสั่งให้ศึกษาเพิ่มเติมอย่างเร่งด่วนแน่นอนว่าเยาวชนของชาติไม่สามารถก้าวข้ามสู่ยุคใหม่อย่างมั่นคงเนื่องจากความ
สามารถในการสั่งสอนที่ลดต่ำลงของผู้ใหญ่โดยเฉพาะสมาชิกในครอบครัวคือความหมายที่แฝงอยู่ในหัวเรื่องของรายงานฉบับนี้การอบรมพัฒนาจิตใจผลพวงจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่โกเบไม่ต่างจากการลดทอนปัญหาเพื่อส่งคืนให้กับสมาชิกในครอบครัวก่อนนำเสนอแนวคิดเชิงครอบครัวนิยมสู่สังคมภายใต้หัวข้อพ่อแม่และครอบครัวควรเป็นผู้รับผิดชอบปัญหาของเยาวชนเดือนกรกฎาคมปีคศ2003หลังเกิดเหตุคดีฆาตกรรมเด็กชายวัย4 ขวบโดยฆาตกรเป็นเด็กชายวัย12 ขวบชาวเมืองนาซากิ โยชิทาดะ โดโน อิคะเคอิเคบ่นี่เคเนาะรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบด้านการบรรเทาสาธารณภัยและดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนได้ให้ความเห็นรุนแรงจนน่าตกใจเกี่ยวกับคดีสะเทือนขวัญครั้งนี้ว่าน่าจะลากตัวพ่อแม่ของเด็กชายผู้กระทำความผิดไปประจานให้ทั่วเมืองนาซากิก่อนตัดหัวเสียบประจานสาเหตุที่นายโคโนอิเคะกล้าให้ความเห็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะมั่นใจว่ามีนโยบายการศึกษาเน้นหน้าด้านการลดทอนปัญหาก่อนส่งคืนให้กับพ่อแม่และครอบครัวคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนื้อหาส่วนใหญ่ในรายงานของสถาบันการศึกษาแห่งชาติระบุแนวความคิดและข้อเสนอแนะสำหรับการศึกษาภายในครอบครัวรายงานฉบับนี้ประกอบด้วยเนื้อหา4 บทรวมบทนำลองทบทวนระบบครอบครัวดูอีกครั้งใจความสำคัญของรายงานถูกบรรจุไว้ในบทที่ 2เนื้อหาหลักของรายงานฉบับนี้รายงานละเอียดของบทที่ 3เริ่มต้นจากลองทบทวนระบบโรงเรียนในสถานการณ์ที่สำหรับให้การศึกษาทางจิตใจดูอีกครั้งขณะที่บทที่ 4มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเพิ่มความสมบูรณ์ให้วิชาจริยศึกษาแต่กลับไม่มีการกล่าวการสร้างความสนิทสนมกับเพื่อนร่วมโรงเรียนรวมทั้งการวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดจากการแข่งขันของเยาวชนเลยแม้แต่น้อยแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลพยายามให้การศึกษาเพื่อขัดเกลาจิตใจโดยไม่สนใจปัญหาสำคัญที่สุดเกี่ยวกับความทุกข์จากการใช้ชีวิตอย่างยากลำบากและโดดเดี่ยวเนื่องจากถูกบังคับให้แข่งขันกันเองในกลุ่มเพื่อนโดยไม่มีความจริงใจให้แก่กันยิ่งกว่านั้นยังมีการแบ่งหน้าที่ชัดเจนให้สมาชิกในครอบครัวควบคุมพฤติกรรมของบุตรหลานในขณะที่โรงเรียนต้องรับผิดชอบในการอบรมด้านจริยธรรมยิ่งศึกษา
ลึกลงไปเท่าไรก็ยิ่งเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าการอบรมพัฒนาจิตใจกลายเป็นคำศัพท์ใหม่ที่เกิดขึ้นโดยแทบไม่มีใครตั้งตัวมีนัยของจริยศึกษาแบบเก่าแฝงอยู่โอเคนะทุกคนนั่นก็คือ EP ที่9นะทุกคนเนาะประวัติความเป็นมาของการอบรมพัฒนาจิตใจนะทุกคนก็ได้จบลงไปเนาะจังใดก็ตามเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหน่อยเด้อเนาะหรือว่าถ้าบ่ถูกใจหรือว่าถูกใจตรงใดก็อ่าสามารถติชมมาที่ช่องช่วงล่างของคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะเราก็พบกันใหม่ใน EP หน้าเนาะทุกคนเนาะEP หน้าก็คือสมุดบันทึกแห่งใจสัญลักษณ์แห่งการบีบบังคับเนาะทุกคนเนาะ EP หน้านะทุกคนเราก็มาฟังกันใน EP หน้าเลยนะทุกคนคลิปEP นี้ก็ขอบใจที่ฟังจนจบนะทุกคนเนาะกึกกักอึกอักกะขอโทษขออภัยหลายๆนะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาอ่านยังบ่เลื่อนไหลเทื่อเนาะถึงว่าสิอ่านภาษาไทยมาหลายแล้วแต่ก็ยังบ่เลื่อนไหลเลยเนาะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหน่อยเด้อสบายดี